แบบบ็อกซ์อาจินั่นหนูเลื่อนเมื่อไหร่นะหนูเจอแฟชั่นแล้วแบบปีใหม่นี้มีคนทำได้ด้วยถ้าต้องไปเข้าดังกับตัวละครในซีรีส์สาธุแบบ2 ต่อ 2จะเลือกใครเพราะอะไรแย่จังขอหนึ่งสิ่งที่ทำแล้วเขินที่สุดในปี 2025 Ally Only Welcome to Ally Only นะคะวันนี้ก็เห็นบรรยากาศแล้วน่าจะเป็นคลิปฮาโลวีนนะคะไม่ใช่ว้ายขำแรงมากก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปคริสต์มาสนะคะคือหนูก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้มาปาร์ตี้วันคริสต์มาสกับAllyซึ่งคือถ้าหนูอยู่คนเดียวมันก็จะแห้งนิดนึงหนูก็รู้สึกว่าคือก็มีทุกคนก็จริงแต่ว่าถ้าแบบมีใครคนใดคนหนึ่งที่รู้ใจกันมาสามารถมาพูดคุยกันได้มันก็จะดีมากๆใช่ไหมคะหนูก็เลยแบบคิดว่าในชีวิตหนูก็มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะมากมีแค่แอลลี่สแตมไม่ลงไปดิคือแก๊งเราคนเยอะมากถ้าใครรู้คือจะรู้ว่าหนูเพื่อนเยอะมากแล้วหนูแบบยิ่งพูดยิ่งแย่เอาก็ขึ้นมาเลยไม่ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อแตมจาก Form One Music โอ้โหคือวันนี้คือเพราะว่าไอ้เพื่อนเยอะมากไอ้ก็เลยดีไซน์ว่าไอ้จะจัดปาร์ตี้แต่ว่ามีแค่ยูว่างอยู่คนเดียว วันนี้นะคะเตรียม challenge มาแต่ยังไม่เข้า challenge เข้าสิ่งแรกก่อนคือมีต้น you see ต้นไหม I see ต้นไม้เดี๋ยวเราจะมา decorate ต้นคริสต์มาสกันนะคะซึ่งอยากจะบอกว่าสกิลด้านอาร์ตเราอะเลิศ ค่ะก็คือมันอาจจะ abstract นิดนึงแต่ว่าเราก็ทำได้เพราะอะไรแล้วเพราะเราทำด้วยใจทุกอย่างมันดีได้ด้วยใจตอนนี้นะคะเราก็จะมา decorate ต้นคริสต์มาสกันนะคะ Yes sir แต่ว่าเราก็ต้องมี prop Let's get creative ทำ challenge ป่ะ challenge มีแค่นาทีเดียวให้ decorate เพราะรู้ว่าอยากเล่นเกมรูปแรกนะคะเป็นรูปที่จะเทม graduation จะเทียมแต่ว่าอะไรคืออันนี้อยากซื้อกระเป๋าตังค์ใช่ซึ่งเป็นความประทับใจมากที่แตมก็ได้แชร์ไปแล้วแหละแต่ว่าจะพูดมาอีกรอบก็คืออวยมาเลยเต็มทุกคนฟังนะก็คือมันเป็นวัน graduation นะเราอ่ะจริงๆเราก็แค่แบบอยากให้แอลลี่มาไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยปลื้มปริ่มมากเพราะว่าหนูเคยแบบอยู่บนรถแล้วหนูก็บอกเขาแบบเหมือนตอนนั้นจะจ่ายตังค์หนูก็เอากระเป๋าตังค์ที่มาแล้วก็แบบเฮ้ยยูแบบกระเป๋าตังค์ไอแบบเก่ามากเลยพูดลอยๆแล้วเขาก็แบบเก็บดีเทลนั้นแล้วเขาก็ซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่ให้หนูแล้วก็เป็นสีม่วงนะคะเป็นสีที่หนูชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพื่อนคนนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆแบบฟังอยู่ตลอดอะไรจะเป็นคนที่แบบเก็บดีเทลขนาดนี้นี่แหละใครได้เป็นแฟนนี่โชคดีตาโอ้ฟังไว้เลยฟังไว้สรุปแคปชั่นอะไรนะ New Wallet มีอีกอันที่น่าประทับใจอายุเลือกด้วยแต่ว่าไอเลือกอีกอันหนึ่งที่ไอชอบมากมาStage No Thanks ที่ Olympus Yes sir จุดเริ่มต้นของอะไรหลายอย่างคือวันนั้นนะคะไม่ว่าจะพี่ชแตมเป็นเชียร์ลีดเดอร์อันนี้ลงแข่งวิ่งการที่พี่ชแตมเป็นเชียร์ลีดเดอร์มันทำให้นี่ไม่ได้นั่งกับพี่ชแตมทั้งงานเลยใช่ตอนแตมเชียร์ลีดเดอร์อยู่คือแตมจะร้องไห้แล้วตอนนั้นนะคิดถึงเพื่อนคิดเก่งกระเด้งคือจำท่าไม่ได้เลยมองหาแอลลี่ตลอดเวลาแล้วหนูก็ถ่ายแฟนแคมอยู่ใช่แต่ว่าคือแบบ Stage No Thanks ก็คือเป็นเพลงดูโอแรกของเราแล้วก็เหมือนตอนนั้นคือตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้ปล่อยเพลงเราก็แบบคือเราชอบเพลงนี้มากพอขึ้นไปร้องก็อยากให้ทุกคนชอบเหมือนกันใช่แต่ว่าแบบโอลิมปัสสนุกมากค่ะจริงเป็นอะไรที่ว้าวมากๆอันนี้นะคะรูปนี้ก็คือสำหรับ808จะเห็นว่าเราทำท่านี้อยู่ซึ่ง it stands for 808นะคะก็คือตอนที่เราไปถ่ายdance practice ที่เวียดนามค่ะอันนี้เป็นชุดเดี๋ยวก่อนนะได้ไม่ใช่เลย MV walk in เกาหลี
ถ่ายหลายที่ไงเราไปหลายประเทศ เรา international มากค่ะก็เอาเป็นว่าเราไปถ่าย dance practice ที่เกาหลีค่ะ เฮ้ยคนเยอะใช่ไหมอันนี้คือช่วงโปรโมท No Thanks นะคะเราไปที่ Flex นะคะไปโปรโมทแล้วก็ที่วิดีโอเขาก็จะแบบสามารถให้แฟนๆมารอได้ แล้วเราก็แบบกลัวมากวันนั้นว่าจะไม่มีใครมา แต่ว่าพอมีคนมาก็แฮปปี้มากดีใจมากแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เจอทุกคน yes sir เฮ้ย เท่เลย เฮ้ย เท่เลย เขาบอกว่านี้สวยเป็นงานเดี่ยวครั้งแรกใช่ไหมเพราะว่าวันนั้นไอไม่ได้ไป ใช่แล้ววันนั้นหนูจะร้องไห้อีกรอบร้องไห้ทุกงาน ทำไมถึงร้องไห้ ก็เพื่อนไม่อยู่อะค่ะคิดถึงเพื่อนแล้วก็มองไปทางไหนก็ รู้สึกเห็นแต่แอลลี่แบบไม่ใช่เห็นแต่แอลลี่รู้สึกคิดถึงแต่แอลลี่นะคะก็ พี่แอบเห็นว่าไวรัลว่างนั้นในติ๊กต็อก ใช่เต้นเพลงคงไม่คิดถึงกันแล้วแหละ คิดถึงมาก แต่ว่าอะไร แต่ว่าอะไรก็มันได้อยู่ดี มันได้อยู่ดีนะ ส่วนอันนี้นะคะเลือกอันนี้มาว่าเป็น Yes ส่วน sir ใหญ่ในปีนี้นะคะคือสาธุเราก็ปิดกล้องไปต้นปีแล้วก็ออกปลายปี แล้วก็น้องเดียนะคะ ถ้าใครไม่ได้ดูคือน้องเดียเลือกกำเดาไหลเฉยก็เลยแบบแอบเลิศเคิร์นิดหน่อย แต่ถ้าใครดูแล้วก็อาจจะเสียน้ำตากับการเลือกกำเดาไหลนิดนึงในความแฮปปี้นั้นก็คือความเศร้ามันเป็นแบบ bitter sweet moment เพราะว่าก็ซีซั่น2ก็จบแล้ว แล้วก็แบบสตอรี่ไลน์ของเดียมันก็น่าสงสารนิด ร นึ อง ซีซั่น3ค่ะ ค่ะ อาจจะมี จะให้ฟื้นอีกเหรอ ให้ได้นอนพักบ้างไหมอ่ะ แต่ถ้าคิดถึงแล้วได้ข่าวว่าสามารถมีติดตามเรื่องอื่นได้เหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะปีหน้านะคะ มีหนัง Perfect Girl นะคะ ก็เดี๋ยวปีหน้าคงได้มา recap แบบนี้ โอ้โหเอาจริงๆหนูผ่านอะไรมาเยอะมากเลยอะ เนี่ย อันนี้ปีนี้เหรอ เอาอันนี้ชอบอันนี้ อันนี้เหรอ เยอะได้เลย ไอเลือกให้อยู่ไอให้อันนี้สำคัญมากๆอยู่แล้วเพราะว่าชีเรียนจบแล้ว finally อย่า หลังจากที่พกคอมไปทุกที่ทำอะไรเยอะแยะหัวที นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะหนูเรียนจบแล้วค่ะ เย้ 4 ปีของการทรมาน น่ารัก หนูเรียนจบแล้วสักทีนะคะดีใจมาก เย่คอนเกสนะครับคอนเกส ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะเป็นตอนที่ไปงานอะไรนะ BC เป็น BC ค่ะ แล้วหนูไปเดินตลาดกับแอลลี่แล้วรูปเนี้ยเป็นรูปที่แอลลี่ถ่ายให้แอลลี่เขาจะเป็นคนที่ถ่ายรูปเก่งมาก เขาจะรู้ว่าแบบต้องถ่ายอย่างนี้นะ ถึงจะแบบเลิศ อ่า อันนนก็เลิศจริง อ่า อันนี้ก็เป็นรูปจากเกาหลีนะคะ ตอนที่ไปงาน เอ่อสวัสดีโซ สวัสดีโซลค่ะ ก็เป็นความทรงจำดีๆนะคะ เป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่โซลครั้งแรกของเราก็รู้สึกดีใจมากๆ อันนี้นะคะ ก็เป็นรูปกับชาว Only นะคะ ในงาน listening party ขอร้องอย่าใจร้าย ก็เป็นเพลงเศร้า เพลงติด sad ร้องสดเลยมาก ขอบใจ เป็นงาน listening party ครั้งแรกแล้วก็พี่ Only เขาเตรียมแบบเครื่องหัวเป็นดอกทานตะวันมา เพราะว่าในเพลงคือแบบพี่พ่วงกับเขาให้คอนเซ็ปต์เป็นดอกทานตะวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็เลยใส่กันตาม MV นะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆ ชิลมากๆ แล้วก็แบบแฟนคลับหนูใจดีตลอดนะคะ ก็เลยชอบอยู่ด้วยกันรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่า ใช่เขาก็เป็นแบบส่วนใหญ่มากๆในปี 2025 ที่ทำให้หนูมีความสุขมากๆต่อไป อันนี้นะคะที่เลคโคโมนะคะ ไปงานครูซของ Chanel นะคะ ไปต้นปีมั้ง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปอิตาลีนะคะ เป็นแบบเลคโคโมมันชิลมาก มันเป็นอันนี้นะคะ เสื้อปุ๋ยนะคะในปีนี้ ที่จริง ช ใจ อบมาก ใช่อีหลาเสื้อปุ๋ยที่จริงใจนะคะ ก็ไปรายการเซียนหลังแล้วก็จริง ๆ คนอาจจะคิดว่าหนูไม่เคยแบบโดดน้ำโครนหรือหนูไม่เคยอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะหนูเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่เด็กคือแบบพ่อหนูจับทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่หนูชอบทำนะคะ เหมือนพ่อก็แบบสอนให้เป็นสายลุยๆอยู่แล้ว การที่ได้กลับมาทำอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นมันก็สนุกค่ะ แล้วก็เป็นเมมโมรีที่แบบสนุกมากๆ ได้กินซอยจูครั้งแรกใน 2025 จับปลาด้วย ปีนี้ทำอะไรเยอะมากอ่ะ จับปลานะกินซอยจู Yo what's up guys and we're back ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาอยู่ในพาร์ทเกมนะคะ Yes เป็นเพื่อนซีคู่ใจใช่ไหมคะแปลว่าเราอ่ะ
รู้เรื่องของกันและกันเยอะมาก yes sir เรารู้เยอะมากนะคะ yes sir ใช่ก็คือเราก็เลยจะรู้ว่าอีกคนพูดความจริงหรือไม่จริง yes sir ซึ่ง อธิบายเกมมาเลย คือวันนี้นะคะเรากำลังจะเล่น Truth or Dare นะคะ Truth or Dare คือเฮ้ยความจริงหรือท้าครับอันนี้คือชื่อไทยคิดเมื่อกี้คือบนกระดาษนี้นะคะจะมี Truth ส่วนในกล่องเนี้ยจะเป็น Dare สมมุติว่าถ้าเราอ่าน Truth แล้วเราแบบตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันจะทำให้สังคมแบบว่าไม่รับไม่ได้ เราเองก็ เราเองก็รับไม่ได้ที่สังคมจะรับเราไม่ได้ เราก็เลยจะไปทำ Dare ข้างในกล่องค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าตกใจ ทีนี้ในการที่เราจะทำนะคะ คือมันก็ไม่ใช่ว่าแบบเราจะให้ทำง่ายๆแบบเลือกกล่องเลยครับอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะให้พี่ที่ขำหนักมากอยู่ตอนเนี้ยเปิดเพลง เปิดเพลงนะ ข คะ องเราแล้วเราจะทำยังไง เราก็จะแบบเคยเห็นติ๊กต็อกที่เขาเล่นฟิลเตอร์ไก่โยกหัวปะมันคืออย่างนั้นค่ะแต่ว่าเราแค่ไม่มีไก่เรามีแต่อันนี้ใช่ใครไม่เก็ตเดี๋ยวดูก็เก็ตค่ะ คนแบบไหนที่เจอปุ๊บอุ๊บเขาบอกเลยว่า no thanks โอ้โหตอบได้ง่ายอยู่แล้วอันนี้แค่มาอ่าน ส่งส่ง ส่ง คนที่ไม่มีความจริงใจแล้วก็คนที่แบบสุภาษิตเขาเรียกว่า โอ้โห หน้าไหว้หลังหลอก หน้าวายแต่หลังอะไร หลังแฮ่ใช่ in front wise at the back แฮ่ yes sir ก็คนอย่างนั้นค่ะรู้สึกว่าคนอย่างนั้นแบบอาจจะคบไม่ได้เพราะเราเป็นคนที่คบใครอ่ะคบด้วยใจไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณหน้าไหว้หลังหลอกใส่ไอ เราอาจจะ no thanks ใช่ แต่ดีที่ she's very จริงใจ โอ้โหแน่นอนคุณเป็นสาววายหรือเปล่าคู่ไหนโมเมนต์ไหนในปี 2025 ที่ทำให้สมองไหลมากที่สุด ไม่ให้แล้วเราให้ตอนสุดท้าย จับต่อเหรอ ไม่อยากตอบ ไม่รู้หรอกว่ามันจะจบเมื่อไหร่ โอเคค่ะก็คือเป็นสาววายหรือเปล่า ตอบใช่ไหมฮะ ตอบหรือว่าไม่ตอบ ใช่ไหมคือทำแดกก็ได้จะได้สนุก เ แต่จริงๆหนูแบบ เหมือนจะเป็นคือยูไม่ได้เป็นสาววายปะ ไม่ได้อันนี้ทั้งตอบทั้งแดกเลย มันไม่แฟร์กับไอหรือตอบดี ไม่ ไม่ตอบแล้วกัน ทำแดไม่แต่ว่าจะอธิบายอธิบายว่า ว่าคือแบบเราอาจจะแบบผ่านไปเห็นอะไรแล้วก็อาจจะแบบอู้มีแบบอู้บ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบลงเรือ ราก็ขาเดียวยังไม่ ใช่แบบอาจจะแตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Merry Christmas and Happy New Year คนดูได้ทั้งหมด 3 ภาษา ค่ะก็ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกคนนะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีมากๆ ขอให้ทุกคนแบบว่าโชคดีคิดอะไรก็สมปรารถนานะคะ yes สุขภาพร่างกายแข็งแรง ว้าว ภาษาอะไรครับเนี่ย ภาษาจีนมาก Merry Christmas and Happy New Year I hope the New Year will bring you good luck yes just be happy stay safe be healthy that's it อันเรามีล่ามได้ไหมครับเพราะเมื่อกี้เราอธิบายว่า เหมือนภาษาไทยเลยนะเหมือนจะ translate มา อีกภาษาหนึ่ง จัดมา恭喜发财เนี่ย 恭喜发财恭喜发财发财อ่างเปาตัวไกลไม่รู้ละอันนี้ Chinese New Year ค่ะป๊อบเย้เลิศ Always in the mood, get high in my bag. I'm just counting. เอ้าบทเพลงจะสั้นก็ ลิขสิทธิ์เขาแพงไงเพลงนี้มัน นี่ นี่ Truth or Dare นะคะ มา Truth เรื่องอะไรที่แปลกสุดๆที่ยังไงก็ไม่กล้าไปถามคนอื่น แต่ดันไปถาม ChatGPT ของอลี่คือเคยให้ ChatGPT ดูดวงให้ เหมือนกัน เคยถาม ChatGPT ว่าแบบให้เลือกระหว่างอันนี้กับอันนี้อันไหนดีกว่ากัน Love you หนูเคยแบบว่า ต้องคุยกับคนหนึ่งใช่ป่ะคะที่แบบ ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรหนูก็เลยแคป แคปแชทเหรอ แคปแชทแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ถาม ChatGPT ว่าตอบอะไรดีนะ
มนุษยสัมพันธ์ไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วแบบคือมันเครียดแบบตอบอะไรดีหนูก็เลยถามเพื่อนก็แบบน่าจะรำคาญแล้วถามบ่อยเกินก็เลยแบบแชทช่วยหน่อยละกันอะไรอย่างงี้ ว้าว การ Truth เหตุการณ์ที่ทำให้ร้องไห้หนักมากครั้งล่าสุด เราสลับกัน I think you can ต่อ Yeah I can Let you ไม่แต่ you ไม่ร้องไห้เหรอ Baby, tell me that. Maybe 'cause I'm better. ไม่คือการปล่อยมือไม่นับป่ะจริงที่ที่แบบใครแบบ Hands off Gabriel คือใครปล่อยมือก่อนได้เหรอจริงอันนี้หนูชูดแล้วกัน คือคำถามนะคะคือเหตุการณ์ที่ทำให้ร้องไห้หนักมากที่สุดครั้งล่าสุดสาธุ2ค่ะอ๋อไม่แต่ล่าสุดไปดูหนังเรื่องนึงมา Eternity ร้องไห้เป็นหมาเหมือนกันค่ะคือแบบ สนุกปะ มากคือหนังมันดีมากๆแล้วก็ก็เหตุการณ์2ครั้งล่าสุดเป็นร้องไห้กับการดูอะไรบางอย่างแบบอย่างเช่นสาธุคือเหมือนก็แบบมันก็เศร้าจริงด้วยแล้วก็เหมือนหนูโตมากับเรื่องนี้แบบการถ่ายทำกับเรื่องนี้แล้ววันนั้นน่ะพี่เจมส์ลงคลิปไม่ใช่ลงรูปแล้วแปะเพลงชาได้ยินเสียงโอ้โหคือเห็นรูปนั้นใช่ไหมคะแล้วจริงๆหนูยังไม่ได้ดูEP จบของสาธุแต่ว่าพอเห็นรูปนั้นน้ำตาคลอแล้วหนูรู้สึกว่าใจมันได้แล้วดูแล้วน่าจะร้องไห้ฉ่ำ ก็เลยดูแล้วก็ดูแค่ซีนสุดท้ายด้วยค่ะที่เป็นเพื่อน3คนมันก็ร้องไห้หนักมากแบบสามารถถ่ายรูปได้เลยว่าตัวเองคือนั่งร้องไห้อยู่ประมันครึ่งชั่วโมงหนูว่า อันนี้ก็เขาเรียกว่าร้องไห้หนักมากนะ ใช่ค่ะร้องไม่หยุดฟังเพลงนั้นไม่ได้แล้วค่ะตอนเนี้ยฟังแล้วจะแบบน้ำตาคลอใช่ amazing ขอแดเลยพี่ขอแดเลยค่ะแล้วบทเมนแดนซ์ขอติด แอลลี่เต้นทุกเวลา แอลลี่เต้นเก่งมากเลยเพลงเนี้ยให้หนูกลับบ้านเถอะถ้าในโลกนี้สามารถ follow IG คนอื่นได้เพียง3 แล้วเขาจะเลือกใครบ้างถ้าทราบกันนะคะคือเรา follow คนใน IG ไม่ค่อยได้เพราะแบบกฎต่างๆของพวกเรา ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเลือกได้เนทีฟาเบิร์สคอติสเหมือนกันอันเนทีฟาเบิร์สพาจีมันเลยอยู่ตอบก่อน เดี๋ยวตอบด้วย คอติสเพราะว่าชอบเพลงนี้มากแล้วแบบปกติคอติสจะชอบแปะเพลงนี้แปลว่าถ้าหนูมีเขาในฟีดหนูเลื่อนเมื่อไหร่นะหนูเจอแฟชั่นแล้วแบบการถ่ายของหนูมันจะสนุกมากถ่ายอาจจะก่อนโฮแฟชั่นเจอมาตินแฟชั่นอย่างงี้ก็อุ้ยร้อนอ่ะห้องเนี้ย เต้นหรือว่า แฟชั่น ในที่โอเคค่ะ ค่ะคนที่2นะคะชาแตมแฟชั่นค่ะคนที่3 April my dog because my dog is น่ารักแล้วก็รูปหมันน่ารักการอยู่ในฟีดก็น่าจะดี Who would you follow you You already do Ali Cortez Copies คุณสามหรือเปล่า ก็ชอบมาก ชอบเหมือนกันในที่บ้านแต่ชอบมากเหมือนกัน แล้วก็อีกวงหนึ่งคิดว่าทุกคนรู้ก็คือ BTS นะ Mic drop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  รีมิกเลย ใช่ก็เป็นที่ชื่นชอบของพวกเรานะคะตัวยง คือชอบตั้งแต่ป .6 นะคะ ตอนนี้จบแล้วก็ยังชอบอยู่ โอ้นี่แหละ ถ้าเขาได้ยินเขาต้องรู้ว่าแบบ Jungkook JK ไม่อ่านจุดเลยเหรอ หนูไม่เล่นอะไรแล้วหนูไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้ ไหนสิ true ไม่ต้องฟังเพลงแล้วตอนเนี้ย ไม่ต้องอย่างนี้ละ เดี๋ยวเราทำทั้งคู่ถ้าปี2026ตื่นมาพบว่าตัวเองกลายเป็นเพื่อนของนักฆ่าสิ่งแรกที่คุณจะทำคืออะไรงั้นเราทั้งตอบเราทั้งทำแดดด้วย เลิศ สิ่งแรกที่จะทำคือทำอะไรรู้ไหม อะไร เอาคอมมองไว้ที่บ้านชอบพกคอมมีที่ข้างก็พก ใช่
ขึ้นรถก็พกลงรถก็พกจะซ้อมเต้นก็พกคอมไม่ทราบว่าแฟชั่นคือ ไม่เราติดแบบติดทำงานไงเผื่อแบบเราเปิดออกมาได้ ถ้าเป็นแอลลี่ใช่ไหมคะ แกะแล้วด้วย ทำอะไรดีอ่ะ ทำอะไรสื่อเป็นไอนี่ เป็นงขอตอบก่อน ถ้าเป็นแอลลี่ทำอะไรดีอ่ะ แล้วไอเขย่ากล่องสุดฤทธิ์เมื่อกี้ทำอะไรจะกินผัก ขอบคุณมาก ที่เพราะอะไรเพราะไอรู้อยู่ต้องการวิตามิน ขอบคุณมากที่ช่วยดูแลกันและกัน นั่นแหละเดี๋ยวกินให้ โอเคป่ะ เดี๋ยวกินแตงกวา กินแครอทอะไรเงี้ย ไม่ถามกันหน่อยเลยว่าแบบร่างกายอยากต้องมีสิ่งนี้ไหม นาจอยอาจจะตื่นมาอาจจะตกใจ Are you for real right now Are you for real Are you for real right now เราเปิดดูนะ คนละหนึ่งคำถ้าใช้มืออ๋อ นี่ไง bro เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราติดอุ๊ย เดนซี่ป๊าป๊า ถ้าเกิดเราติดเกาะอะถ้าเกิดติดเกาะกิดต่ออร่อยมาก ถ้าติดเกาะยังไงก็รอดแต่บอกเลยแค่อยากมีติ๊กจกแค่นั้นพอแต่ถ้ามีก็คือตายไม่อร่อยมากมาต่อไปเลย ถ้าต้องไปเข้าดังกับตัวละครในซีรีส์สาธุแบบ2 ต่อ 2จะเลือกใครเพราะอะไรเลือกคือรู้สึกว่าถ้าเลือกโยมเดียมันอาจจะน่าเบื่อแล้ว เบื่อ ก็เลยจะเลือกพระดล ว้าวสเตียร์มาแมนศึกแล้วค่ะตั้งแต่ EP แรกเลย ไม่เขาสึกแล้วแต่เขาก็กลับไปบวชแล้วเพราะเธอ เหมือนจะดูแค่ตอนสุดท้าย เพราะว่าหนึ่งเลยคือถ้าจะเลือกพี่โดนเนี่ยเพราะว่าอยากฟังเพลง Potatoes You think he's gonna like be ฉันยังรอคอยเธอ เข้าเวอร์สองเลย ไม่เข้าเวอร์หนึ่งด้วยซ้ำเมื่อกี้ อยากฟังไลฟ์ อ่า เพราะว่าเป็นแฟนคลับ Potato ไม่แต่ถ้าไปกับพี่โดนก็คือ is พี่โดนนะเขาไม่ร้องเพลงโปเตโต้ไม่ได้นะ ไปพัดโดนไปงานพัดโดนก็ได้ อ้าวแล้วเป็น จะสวดมนต์ข้ามปี คือคนดีมาก นั่งไปเลยค่ะ อาจจะทำสมาธิข้ามปี เชิญ ปีหน้าอยู่เจอไอแบบ สำหรับแอลลี่นะคะ อยากไปเขาน์ดาวน์กับสจเอเพราะรู้สึกว่าสจเอแบบ คือรถมันน่าจะติดช่วงเขาน์ดาวน์เนาะคนน่าจะเยอะ แต่สจเออาจจะพาเราแบบซิงได้ อาจจะแบบโยบริการสาวเราเปลี่ยนแล้วพาเราเข้าแบบทางข้างหลังอะไรเงี้ยแบบซิกโดร์แล้วก็จริงๆเดียกับพี่เอไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากรู้จักพี่เอค่ะ อยากเป็นเพื่อนพี่เอใช่ปะสุดท้ายแล้ว bro ทั้งทำทั้งตอบไหม ได้ มา แย่จัง ขอหนึ่งสิ่งที่ทำแล้วเขินที่สุดในปี 2025 ที่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำเด็ดขาด อันนี้ทำอะไรน่าอายทุกวันเลยอะแย่จัง อันนี้อาจจะไม่ได้เขินที่สุดในปี แต่ว่าล่าสุดหนูไปคาเฟ่กับเพื่อนใช่ไหมคะ ที่ร้านคาเฟ่เนี้ยเขาจะเสิร์ฟมาด้วยถาด แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็ให้เราไปหยิบ แล้วเขาก็วางไว้บนโต๊ะใช่ไหมคะแล้วหนูก็แบบดึงแบบ เฮ้ยทำไมแบบถาดมันยกไม่ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วคนข้างหลังก็เริ่มแบบ นี่หนูก็แบบขำอะไรแบบเฮ้ยแบบคนกำลัง struggle อยู่คือแบบมัดฉาบเพื่อนโดนนัดเพื่อนหนูต้องหยิบหมดอะไรเงี้ยหนูก็แบบอะไรแล้วเพื่อนหนูก็แบบเฮ้ยคือหนูพยายามยกทั้งโต๊ะอะเพราะว่าแบบคือถาดมันติดอยู่กับโต๊ะมันคือไม่ใช่ถาดที่หนูสามารถเอาไปได้ I was just like yo I was like yo แบบเอาไม่ออกก็คือแล้วหลังจากนั้นหนูก็แบบปล่อยแล้วก็โอเคมาแดดสุดท้ายวาซาบิเหรอวาซาบิ ใช่ กินวาซาบิเท่าที่เพื่อนอีกคนสั่งให้กิน โอเคเอางี้กินด้วยกัน ได้ เรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนไม่ได้กินแต่หนูไม่เคยกินวา ไอ ซาบิ ไม่เคยกิน แบบ วาซาบิเหมือนกันไม่ชอบกิน ตอนแรกนึกว่าจะให้แปรงฟันโชว์ เอาใส่มาโอเค1 2 3
เป็นงั้นว่าใครแก่เร็วกว่านะ จริงจังมาก อันมีคำถาม อ่ะมาจัดมา ปีใหม่นี้ มีคนเข้าดาวน์ด้วยหรือยังคะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเขานอนที่พัทยาปีหน้านะคะ ขอให้เราเป็นเพื่อนสนิทกันแบบนี้ต่อไปนะคะ Let's see ฝากบ็อกซ์ทาจิมันอาจจะไม่ได้อยู่บนต้นแต่ว่าเป็นจุดเริ่มของอลี่แล้วกัน ของอลี่เป็นจุดเริ่มต้นของแบบโปรเจกต์เรา คือแบบจุดเริ่มต้น no thanks อะไรอย่างงี้ ใช่ คือเป็นจริงๆ เป็นรูป top secret ที่แบบเรา FaceTime กันแล้วก็ทำ PowerPoint ด้วยกัน 2 คน ใช่ อันนั้นน่าจะเป็นแบบท็อปของปีนี้ เพราะจำได้ว่าแบบเราใช้เวลากันกับ PowerPoint นั้นนานมากค่ะ สำหรับหนูก็ไม่ได้ลอกกันบ้านนะคะ แต่ว่า ก็ฟิลนั้น ไม่ของอันนี้คือตอนทำ PowerPoint ของหนูคือตอนที่เราพรีเซนต์ให้อากึ่งแล้วกัน อืม เพราะว่าอากึ่งอ่ะช็อกมากแบบน้ำตาคลอเลยเพราะเขาก็คงไม่เคยเห็นเราแบบตั้ง มี ใจ สาระ เรามีสาระขนาดนี้กับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็สำหรับปีหน้านะคะ หวังว่าเราก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะศิลปินของ 401 Music นะคะ Yes sir ใช่ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณ Only นะคะ แล้วก็แฟนๆ แล้วก็คนที่ชื่นชอบเราทุกคนนะคะ ที่คอยทำให้พวกเราแบบว่ามีกำลังใจมากขึ้นในการทำอาชีพนี้ที่แบบเป็นความฝันของพวกเรานะคะ ก็ฝากสปอร์ตพวกเราด้วย แล้วก็ขอบคุณที่แบบทุกครั้งที่เจอกันก็มีของน่ารักติดมือมาให้เราตลอดนะคะ ก็เราเก็บไว้ตลอด แล้วก็ปีหน้าเจอกันค่ะ เย้ 2026 Merry Christmas and Happy New Year Let's see ฝาก box